สวัสดีค่ะทุกคนวาวจาก Wonderful ค่ะเนื่องจากว่าเราเนี่ยได้มีโอกาสทำงานในอเมริกาอยู่สักพักแล้วนะคะก็มีสิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้จากคนอเมริกันค่ะขอเรียกสิ่งนี้ว่า Feedback System หรือว่าระบบการให้ Feedback ค่ะ Feedback System นะคะก็จะมีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะซึ่งคนอเมริกันเนี่ยให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากๆยกตัวอย่างเช่นเวลาตัวบริษัทนะคะมีการลอนช์หรือว่าปล่อยระบบใหม่ออกมานะคะเขาก็จะมีการส่งเซอร์เวย์ไปถามคนในบริษัทค่ะว่าคุณคิดว่าระบบใหม่นี้มีข้อดีข้อเสียหรือว่าควรจะพัฒนาไปในทิศทางไหนในการสัมภาษณ์งานก็เหมือนกันค่ะเวลาเราคุยกับ Recruiter เสร็จแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะได้งานหรือว่าไม่ได้งานนะคะเราก็สามารถที่จะอีเมลไปถาม Recruiter ได้ว่าเราทำอะไรได้ดีและมีสิ่งไหนที่เราควรจะปรับปรุงบ้างค่ะและในทุกๆปีนะคะไม่ว่าจะเป็นปีไหนๆเราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า performance review ในช่วงกลางปีแล้วก็สิ้นปีค่ะแต่นอกเหนือจาก performance review นะคะก็ยังมีระบบที่เรียกว่าการขอ360 feedback ค่ะนั่นก็คือฟีดแบ็กที่เราจะได้จาก360องศาล้อมรอบตัวเราเลยค่ะหัวหน้าเราเนี่ยนะคะจะทำการขอฟีดแบ็กจากคนที่ทำงานร่วมกับเราไม่ว่าจะเป็นคนในทีมคนนอกทีมหรือแม้กระทั่งคนนอกบริษัทด้วยค่ะต้องยอมรับเลยนะคะว่าคนอเมริกันเนี่ยเขาเปิดใจในเรื่องของฟีดแบ็กมากๆแล้วก็ให้ความสำคัญมากๆเลยแม้ว่าเราจะเป็นเพียงแค่คนเล็กๆหรือตัวเล็กๆในบริษัทนะคะแต่ว่าฟีดแบ็กที่เราให้ไปเนี่ยก็จะถูกนำไปพิจารณานะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะนำไปใช้ในองค์กรด้วยค่ะคราวนี้เนี่ยการให้ฟีดแบ็กนะคะก็จะมีทั้งผู้ให้และผู้รับอย่างที่กล่าวไว้แล้วเนี่ยซึ่งทั้งสองคนนี้นะคะมีหน้าที่และความรับผิดชอบที่แตกต่างกันค่ะในฐานะเป็นผู้ให้ฟีดแบ็กนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าจุดประสงค์ของการให้ฟีดแบ็กเนี่ยเพื่อให้ผู้รับเนี่ยเกิดการพัฒนาเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้ฟีดแบ็กจะแตกต่างจากคำว่า criticize หรือการตำหนิและการต่อว่าค่ะการให้ฟีดแบ็กที่ดีนะคะจะต้องมีการยกตัวอย่างในสถานการณ์และความชัดเจนของตัวอย่างค่ะเริ่มต้นจากการที่เราระบุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะตามมาด้วยการกระทำของคนนั้นๆตามมาด้วยผลกระทบของการกระทำนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยจะต้องมีข้อเสนอหรือว่าข้อแนะนำที่จะทำให้เขาเกิดการพัฒนาค่ะยกตัวอย่างเช่นเราไปพรีเซนต์ที่หนึ่งนะคะแล้วเราอาจจะทำพรีเซนต์ในวันนั้นไม่ได้ดีนะคะเวลาหัวหน้าให้ฟีดแบ็กเนี่ยเขาก็จะต้องเริ่มต้นจากเหตุการณ์ซึ่งก็คือการที่เราไปพรีเซนต์ในสถานการณ์นั้นๆพรีเซนต์ในวันนี้กับลูกค้าคนนี้นะคะตามมาด้วยการกระทำก็คือเราอาจจะเตรียมตัวมาไม่พอทำให้การพรีเซนต์ของเราเนี่ยไม่ดีพูดไม่รู้เรื่องนะคะผลของการกระทำก็คือลูกค้าเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจในตัวเราและตัวบริษัทของเราทำให้ตัดสินใจไม่ซื้อสินค้านะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อแนะนำก็คืออยากจะให้ทุกครั้งที่มีการพรีเซนต์เนี่ยให้เรามีการนัดแล้วก็มาทำ mock presentation หรือว่าการซ้อมพรีเซนต์กับคนในทีมก่อนนะคะเพื่อทำให้เราเกิดความมั่นใจมากขึ้นหรือมากไปกว่านั้นแล้วเนี่ยข้อแนะนำก็คือเราสามารถไปเข้าคอร์สเทรนนิ่งนะคะเพื่อที่จะมีการติวว่าวิธีการพรีเซนต์ที่ดีเป็นยังไงคราวนี้ในมุมมองของผู้รับฟีดแบ็กนะคะเราจะต้องทำยังไงบ้างข้อแรกและสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการควบคุมอารมณ์หลังจากที่ได้ฟีดแบ็กนั้นค่ะเราต้องเข้าใจก่อนว่าการรับฟีดแบ็กนะคะเป็นส่วนหนึ่งของ professional goals ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือการอ่านฟีดแบ็กและทำความเข้าใจในเหตุการณ์ของฟีดแบ็กค่ะหลังจากนั้นเนี่ยให้เรานำฟีดแบ็กอันนั้นนะคะมาจัดประเภทยกตัวอย่างเช่นเป็นในเรื่องของการพรีเซนต์หรือเปล่าเป็นในเรื่องของ personality หรือเปล่าแบบนี้นะคะเราก็จะได้กลุ่มของตัวฟีดแบ็กออกมาค่ะและที่สำคัญในข้อนี้ก็คือเราจะต้องดูความถี่ด้วยว่าความถี่ของฟีดแบ็กชนิดนี้มีจากหลายๆคนหรือเปล่าหรือว่ามีเพียงแค่คนเดียวเราจะได้สามารถเรียงความสำคัญของฟีดแบ็กนั้นแล้วก็นำไปพัฒนาได้อย่างถูกต้องค่ะข้อต่อมาหลังจากที่เราเลือกแล้วนะคะว่าฟีดแบ็กอันไหนเนี่ยที่จะถูกนำมาพัฒนาหรือนำมาใช้กับตัวเรานะคะให้เขียนแพลนออกมาว่าเราจะพัฒนาตัวเองอย่างไรบ้างหลังจากที่เราได้แพลนนั้นแล้วนะคะนำไปคุยกับคนอื่นๆโดยเฉพาะคนที่ให้ฟีดแบ็กของเรานะคะหรือว่าอาจจะเป็นแมเนเจอร์ก็ได้ว่าเราต้องการได้รับการซัพพอร์ตในเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าช่วงแรกๆนะคะที่อยู่ในระบบของ Feedback System ในฐานะผู้ให้ฟีดแบ็กเนี่ยทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ
เพราะว่าฟีดแบ็กที่เราจะต้องให้เนี่ยอาจจะเป็นซีเนียร์หรือว่าคนที่มีเลเวลสูงกว่าเรามากๆนะคะก็รู้สึกว่ากังวลใจว่าคนหัวหน้าหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาจะมีความเข้าใจผิดหรือว่าจะมองเรายังไงนะคะแต่หลังจากที่อยู่ในฟีดแบ็กซิสเต็มอันนี้มาระยะหนึ่งแล้วนะคะรู้สึกดีมากๆเพราะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนะคะเป็นส่วนหนึ่งของทีมแล้วก็สิ่งที่เราพูดเนี่ยได้ถูกนำไปใช้ปรับปรุงหรือว่าพัฒนาคนคนหนึ่งได้ขึ้นมาจริงๆด้วยค่ะและที่สำคัญก็คือในฐานะที่เป็นผู้รับฟีดแบ็กนะคะเราก็มีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นในอนาคตแล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะที่จะยังอยู่ในสายงานนี้ได้เป็นอย่างดีเพราะว่าฟีดแบ็กเหล่านี้นะคะก็นำมาจากคนที่อยู่ในสายงานเดียวกับเรานะคะทำให้เราเนี่ยมองเห็นอนาคตที่กว้างขึ้นแล้วก็มองเห็นอนาคตได้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยค่ะและนี่คือสิ่งที่ Wonderful อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์ข้างล่างนะคะและยังไงเจอกันใหม่ในเอพิโซดหน้านะคะบ๊ายบาย